มิสเตอร์เทิร์นเทเบิลมันไม่มีอะไรเลยแค่นี้เองจริงๆก็มีเสียงดังเหมือนกันมันเป็นปกติของยี่ห้อนี้หรือเปล่าคุ้มหรือเปล่าผมว่ามันน่าจะไม่คุ้มสวัสดีครับผมโตโร่โคโมสึกับโคโมสึกันดั้มชาแนลครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของแท่นหมุนกันพลาของมิสเตอร์เทิร์นเทเบิลที่มาของคลิปนี้ก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยผมก็จะมีแท่นหมุนอันเก่าอยู่ไว้สำหรับการรีวิวกันพลาในคลิปแรกๆเนี่ยก็จะเป็นการรีวิวตัวของ RG นะครับแต่ว่าพอมาคลิปหลังๆเนี่ยใช้นานเข้าผมก็มาเจอกับปัญหาพอใช้ตัวของ MG ปรากฏว่าอาการมันก็คือว่าตัวของแท่นเนี่ยมันจะสั่นๆหน่อยทำให้ตัวของกันพลาที่โชว์บนแท่นเนี่ยจะสายๆด้วยดังนั้นผมก็เลยตัดสินใจว่าจะลองใช้แท่นหมุนอันใหม่อีกอันหนึ่งซึ่งอันนี้ผมไปเจอของ Mr. Hobby ครับเป็น Mr. Turntable L ไซส์ L นี่น่าจะมาจากไซส์ L นะครับนี่ซึ่งก็เช่นเดิมครับของชิ้นนี้ก็มาจากร้านเดิมก็ร้านคมอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเดี๋ยวเราได้ของแล้วเรามาเปิดดูเลยแล้วกันว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างก็มีตัวของการกระแทกหน่อยนึงแล้วก็ตัวของแท่นหมุนเท่านี้แหละครับมันไม่มีอะไรเลยแค่นี้เองจริงก็แสดงว่าตัวของ Turntable นี่มันจะต้องเป็นแบบใช้ถ่านเนาะเพราะส่วนใหญ่ที่เห็นทั่วไปจะมี2แบบคือไม่ใช้ถ่านก็เป็นเสียบไฟอันนี้แต่จะบอกว่าน้ำหนักมันเยอะเลยเนาะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยกันเป็นนะครับเป็น 2A 3 ก้อนดูสิฟับแล้วก็มีตัวเขาเรียกอะไรเนาะพลาสติกกันกระแทกแกะไหมแกะเลยแล้วกันอันนี้ก็จะใช้ละก็จะมีปุ่มชุดเดียวเป็นเปิดปิดแล้วก็ low speed กับ high speed ก็มีเสียงก็ถ้าเทียบกับแท่นเก่านะมันก็มีเสียงดังเหมือนกันผมไม่แน่ใจว่าจะลองหายดูสิมันเป็นปกติของยี่ห้อนี้หรือเปล่าถ้าท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆใช้ยี่ห้อนี้อยู่เนี่ยแล้วมันเงียบกว่านี้ก็ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับแต่ผมว่าเสียงมันดังเนาะมันไม่ปกติเลยแต่ไม่เป็นไรอันนั้นไม่ใช่ประเด็นอยู่ที่ว่าเราจะได้ของละมาทดสอบตัวของกันพลาเลยดีกว่าวันนี้ในแบบของเราก็คือตัวนี้ครับเป็น No Gundam RX 93จะมาลองดูกันเลยว่าเป็นยังไงวางธรรมดาแหละปกติเลยแล้วก็เอาโลสปีดดูลองดูซิว่าจะเห็นหรือเปล่าแป๊บหนึ่งก็ลักษณะการทำงานของเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเสียงเนาะเสียงเหมือนว่ามันเป็นจานใหญ่แล้วจะมีเฟืองตัวเล็กอยู่ข้างล่างมันเลยทำให้มีเสียงมั้งเหมือนกับว่าเฟืองมันเค้นตัวของกำลังออกมาครับทำให้มีเสียงแต่ข้อดีของเฟืองตัวเล็กแล้วจานใหญ่ก็คือว่ามันน่าจะหมุนได้สมูทกว่าอันนี้ผมคิดเองนะเราไม่รู้ว่ามันเป็นความรู้สึกของเราหรือเปล่าว่าเราซื้อของใหม่มาเอาอย่างนี้กันถ้าให้ชัดเดี๋ยวผมจะเอาของ Mr. Turntable มาเทียบกับของเก่าของผมเลยเอาไว้ชัดๆเลยในมุมที่เป็นมุมเดียวกันเนาะแต่ถามว่าของเก่าของผมคืออะไรเดี๋ยวผมให้ดูก่อนแล้วกันฟับพาโซคัดจักของเก่าผมคือตัวนี้
เรื่องของยี่ห้อนี่ผมไม่มั่นใจครับมันก็ made in China นะแต่ว่าตัวของยี่ห้อนี่มันไม่รู้คืออะไรมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับสามารถต่อสายไฟก็ได้เสียบไฟก็ได้หรือเป็นฐานก็ได้จะฐานเป็น 3A 3 ก้อนเหมือนของ Sustainable เป็น 2A 3 ก้อนเนี่ยครับก็จะเห็นว่าไซส์มันเล็กกว่าดังนั้นเนี่ยเวลาใช้หมุนกันพาเนี่ย RG มันจะรับได้เนาะ MG ผมคิดเองนะคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักและแรงกดลงมือของแท่นด้วยไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเดี๋ยวมีอีกกันพายตัวหนึ่งจะมาทดสอบเพื่อจะให้ดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมันสั่นมันสายมันเป็นที่กันพาหรือเปล่าหรือมันเป็นแท่นหมุนกันแน่เพราะว่าบางคนก็บอกว่าเอ้ยจริงๆแท่นหมุนมันก็สมูทหมดนั่นแหละแต่ว่าอันที่มันไม่สมูทคือกันพานั่นเองผมก็เลยเอาลองกันพาตัวนี้ดูนี่ปุ๊บ Drive Freedom นี่แต่ที่ผมจะเอามาทดสอบวันนี้ก็คือตัวของฟินฟันแนลนี่แหละตัวดรากูลของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากแล้วก็มันก็จะออกแผ่ขยายออกไปข้างๆของตัวแท่นหมุนยิ่งเขาเรียกว่าอะไรยิ่งมันมีส่วนที่ยื่นออกจากแท่นหมุนมากเท่าไหร่เนี่ยส่วนนั้นน่ะจะเป็นส่วนที่ขยับแล้วก็สั่นมากเท่านั้นดังนั้นเราจะมาดูว่าตัวแท่นหมุนตัวใหม่กับตัวเก่าเนี่ยสังเกตตรงดรากูลแล้วกันว่ามันขยับมากหรือเปล่าจุดที่1นะจุดที่2ก็คือสังเกตตัวกันพาเพราะกันพาได้อยู่ตรงแกนกลางของการหมุนดังนั้นน่ะถ้ามีโยกซ้ายโยกขวาหรือมีหมุนเป็นสเต็ปเนี่ยแสดงว่ามันน่าจะไม่ปกติละงั้นเดี๋ยวเรามาเทียบกันเลยนะของเก่าของใหม่เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับเมื่อทดสอบไปแล้วเนี่ยจะพบว่ามันจะมี2ส่วนที่ค่อนข้างจะเป็นจุดที่สังเกตอย่างที่ผมบอกไว้ก็คือส่วนของตัวกันพาเองนะครับตัวกันพาเองที่เป็นแกนกลางของแท่นหมุนแล้วก็ส่วนที่เป็นยื่นออกไปอาจจะเป็นฟันแนลหรือเป็นดรากูลของตัวกันพามาวิเคราะห์ถึงเรื่องของความต่างถามว่าอันเก่ากับอันใหม่เนี่ยมันต่างกันไหมอันนี้ผมมองโดยใจเป็นกลางเนาะเพราะว่า50นี่คือคิดว่ามันเป็นเพราะกันพาเองทำให้มันสั่นอีก50เนี่ยก็คือคิดว่ามันจะเป็นเพราะแท่นหมุนนี่แหละทำให้กันพามันสั่นเราพูดในเรื่องของความต่างก็คือถ้าเป็นตัวของกันพาเองเนี่ยเวลาหมุนเนี่ยสังเกตเลยว่าเป็นแท่นเก่ามันจะหมุนลักษณะที่เป็นสเต็ปปึ๊บบ้างในบางจังหวะหรือบางมุมเท่านั้นไม่ได้หมุนเป็นสเต็ปหมดทั้ง360 องศา
แล้วก็ในตัวของฟันแนลในนูกันดั้มเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเพราะว่าตัวฟันแนลไม่ได้ยืดออกมากแต่สำหรับไซส์ฟรีดอมเนี่ยค่อนข้างจะชัดเลยฟันแนลที่ยื่นออกไปเนี่ยเมื่อเอามาวางบนของ Mr. Turntable จะเห็นว่าปลายของฟันแนลเนี่ยค่อนข้างจะนิ่งมากนะแต่คราวนี้เราจะมาถามว่าไอ้ที่มันแตกต่างที่พูดถึงเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าที่เราจะต้องเสียเงินในการซื้อตัวแท่นหมุนใหม่เพื่อจะให้กันพาละหมุนเนี่ยผมจะบอกว่าความต่างเนี่ยมันน้อยมากนะถ้าเทียบกับราคาของเก่าเนี่ยมันตีอยู่ว่าประมาณ350 บาทแต่ของใหม่เนี่ยตัวรวมค่าส่งรวมอะไรเนี่ยก็ประมาณ1,000 กว่าบาทซึ่งราคา3 เท่าที่เกิดขึ้นของการจ่ายไปเนี่ยถ้าเทียบกับประสิทธิภาพของการหมุนที่มันนิ่งขึ้นเนี่ยผมว่ามันน่าจะไม่คุ้มถ้าไม่กังวลเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ใช้เลยมันโอเคแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคิดว่า3 เท่าเนี่ยมันไม่น่าจะคุ้มผมว่าก็ลองเอาแท่นเก่ามาปรับเปลี่ยนดูแล้วมาแกะข้างในดูว่าจริงๆเนี่ยการหมุนอะไรของมันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีรอยฝืดหรือตัวแท่นมันอาจจะบิดเบี้ยวบ้างเวลาใช้หรือเวลาเก็บเนี่ยก็ลองดูนะครับผมว่าความคุ้มค่าของมันไม่ได้อยู่เรื่องของการสั่นไม่สั่นหรอกอย่างเช่นตัวนี้ครับเป็นไซส์ L จะเห็นว่ามันรองรับกับตัวกันพา MG ค่อนข้างจะพอดีเลยถ้าเราไปดูไซส์ L โทษทีครับถ้าเราไปดูไซส์เก่าตัวนี้ครับจะเห็นว่ามันรองรับแค่ถ้าฐานกว้างเนี่ยรองรับแค่ตัวของ RG ที่แยกขานั่นเองถ้าลองเอา MG ฉีกขาเนี่ยรับรองว่ามันต้องมีขาข้างใดข้างหนึ่งล้นออกมาจากตัวของแท่นหมุนแน่นอนครับตัวนี้วางลงบนแท่นหมุนค่อนข้างจะพอดีเลยดังนั้นเนี่ยผมว่ายังไงสำหรับคนที่ต้องการที่จะใช้แท่นหมุนกับตัว MG เนี่ยก็คงต้องซื้อเพิ่มครับสำหรับฐานที่ใหญ่ขึ้นเพราะเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งฐานตัวเล็กเนี่ยมันจะเสียเมื่อไหร่ถ้าเราใช้น้ำหนักเกินนั้นเดี๋ยวถ้าผมใช้แล้วมันมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมเนี่ยผมจะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งสำหรับตัวของ Mr. Turntable ไซส์ L Mr. Hobby นะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะลองไปเล่นกับตัวอื่นๆดูว่ามันเป็นยังไงบ้างคลิปหน้าของผมมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งริงเบลด้วยนะครับผมโตโร่ คมสึสวัสดีครับ